คนนี้อยากบอกว่ารักอยากขอบคุณที่เธอเข้ามาได้ใช้ความดีของเธออยู่ยาจะมีฉันเชื่อในรักตรายที่ตรงนี้มีเธอเท่านั้นเป็นชีวิตชี้อะไรอีกวะมึงโกรธอะไรกูมึงก็บอกมาดิกูไม่ได้โกรธอะไรมึงแต่กูแค่รู้สึกว่ามึงกำลังล้ำเส้นกูมากเกินไปแล้วอะเรื่องของเราอะพอแค่นี้เถอะฟ้าเวลาไม่ได้การันตีความสัมพันธ์หรอกนะคะความรู้สึกต่างหากที่มันทำให้เราอยู่ด้วยกันได้มึงจะให้มันจบแบบนี้จริงเหรอไอ้ฟ้าวันนี้กูกลับดึกหน่อยนะกูมีเดทป่ะมึงเล่นนัดสาวไปนั่งคุยให้กูไปนั่งเป็นเจ้าที่ดูมึงจีบสาวคิดว่ากูจะสนุกไม่ไหนแทบขอโทษนะคะพี่แท็บพี่ปิงที่น้ำหวานมาสายอ่ะไม่เป็นไรครับพี่ก็เพิ่งมาถึงกันเมื่อกี้เอง10นาทีแต่ขอถึงแล้วลากมันตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดมึงกูเจอน้องเชอร์ที่ร้านขอบโลกว่ะท่าทางเมามากด้วยการเวลาได้เล่าเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายให้เราได้เข้าใจแม้เรื่องราวนั้นอาจเกิดขึ้นกับเราเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็ตามแต่ก็กลับมีความหมายมากมายให้เราได้กลับมาทบทวนอีกครั้งบางครั้งอาจทำให้เราหวาดกลัวที่ได้พบกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิดและคาดหวังมาก่อนจนต้องพยายามหลีกหนีจากมันให้ได้หรือมันอาจเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เป็นได้มากกว่าที่เราเคยเป็นอย่างที่เราไม่เคยคาดคิดและคาดหวังมาก่อนเช่นกันโดยเฉพาะเรื่องของความรักเฮ้ยเชอร์เดี๋ยวเพื่อนพี่เอากีตาร์มาให้นะแต่เสียงมันอาจจะดีสู้ของยังไม่ได้หรอกแต่กูว่านะพอไหวนะพี่โจ๊กผมขอโทษพี่ด้วยนะพี่ที่ตะหวาดใส่พี่ไปอ่ะผมคิดว่าเพื่อนมันโทรมาแกล้งพี่กำลังหงุดหงิดเลยครับตอนนั้นอ่ะขอโทษพี่มึงเลิกโทรหากูสักทีไม่อยากคุยกับมึงอีกแล้วเสียงไอ้ฟ้านี่ชิบหายพี่โจ๊กเฮ้ยไม่เป็นไรกูก็ต้องขอบใจมากกว่าที่อุตส่าห์มาช่วยเล่นแทนให้ได้เนี่ยเชื่อไหมไอ้หลุยมันโทรมาบอกว่ารถมันล้มปุ๊บกูก็โทรหาแทบทุกคนเลยไม่มีใครว่างมาเล่นแทนมันได้เลยเนี่ยวันนี้ลูกค้าจองโต๊ะเลี้ยงมันเกิดด้วยสิยังไงกูฝากด้วยนะโอ้ยพี่ไม่เป็นไรเลยครับช่วยกันแต่ผมขอตั้งสติแป๊บนะพี่ไม่เมาเชี่ยๆเลยว่ะโอเคเข้าใจไม่เป็นไรฝากด้วยนะเชอร์ไอ้ฟ้าไอ้ปิงมันโทรมาบอกว่าเจอมึงที่ร้านอะแล้วเห็นว่าไม่มีกีตาร์เล่นกูรีบเอามาให้ขอบใจเดี๋ยวเชอร์วงกำลังจะขึ้นก็ต้องรีบไป
ชนแก้วค่ะพี่แท็บดูขี้อายนะคะไม่เห็นคุยเก่งอยู่ในไลน์เลยเจอหน้าคนสวยใจก็เต้นแรงพูดไม่ออกทุกทีพี่แท็บเองก็หล่อค่ะจนใจน้ำหวานเต้นแรงเหมือนกันไม่เชื่อก็ลองแตะดูสิคะจะได้รู้ว่าใจเต้นแรงแค่ไหนอ้าวไอ้ฟ้านี่มึงลากมันมาจนได้นะไอ้ปิงกูไม่ได้ลากมันมาของมันเองเว้ยกูแค่แจ้งบางอย่างให้มันรู้อะรีบมากเลยมึงมานั่งชุดกีฬาแบบเนี้ยมีอะไรเปล่าวะกูแค่อยากดื่มอะต้องมีอะไรด้วยเหรอวะเข้าใจละแค่อยากดื่มแล้วมึงเอาอะไรอ่ะเหล้าหรือเบียร์เอาเหล้าแบบพวกมึงก็ได้สวัสดีค่ะพี่ฟาลันน้ำหวานนะคะไม่คิดว่าจะได้เจอพี่ฟาลันที่นี่เลยอ่ะเดี๋ยวน้ำหวานชงให้ดีกว่าค่ะสวัสดีครับวันนี้เชิญมาแทนนะครับผมได้ข่าวว่าวันนี้มีวันเกิดโต๊ะวันเกิดใครไม่เต้นน่ะขอให้โสดทั้งปีเลยนะรู้เปล่าเชื่อแปลกๆอ่ะหายเงียบโทรไปก็ไม่รับเลยอ่ะปิ้นเคยบอกเรานี่ว่าบางทีเชื่อก็ตกไปนั่งแต่งเพลงคนเดียวตอนนี้เชื่ออาจจะหนีไปนั่งแต่งเพลงก็ได้นะแต่เชื่อก็บอกเราก่อนทุกครั้งอ่ะไม่เคยหายเงียบไปนานแบบเนี้ยปิ้นดูเป็นห่วงเชื่อมากเลยนะนอกจากเชอร์เราก็ไม่มีเพื่อนสนิทคนไหนอีกเลยอ่ะเชอร์คอยเป็นห่วงเราดูแลเราไม่ว่าเรามีปัญหาอะไรนะเชอร์ก็จัดการให้ได้หมดอ่ะแต่เรานี่สิกลับแย่มากอ่ะเวลาเชอร์มีปัญหาอะไรอ่ะเราไม่เคยได้ช่วยเชอร์เลยอ่ะพอรู้อีกทีนะเชอร์ว่าแก้ปัญหาของเชอร์ได้แล้วอ่ะเราว่าเชอร์ไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกปิ้นเองก็ไม่ควรคิดแบบนี้เหมือนกันนะบางทีคนเราอ่ะก็ไม่ได้ต้องการคนที่มาคอยช่วยแก้ไขปัญหาทุกเรื่องหรอกแค่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจแค่นั้นก็พอแล้วปิ้นไม่ต้องกังวลนะยังไงเดี๋ยวเชอร์ก็ติดต่อกลับมาขอบคุณไอ้เกียร์ที่คอยอยู่ข้างๆเราอ่ะพาไปดูหนังนั่งดื่มทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีเพื่อนดีๆคอยอยู่ข้างๆอีกคนแม้จะยังไม่ใช่คนในใจก็ตามเราก็ขอบคุณปิ้นเหมือนกันนะที่ยอมให้เราได้อยู่ข้างขับรถดีๆ
เมาหน่อยฟ้ามึงเมามากเลยเว้ยวันนี้โตวันเกิดปีนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆขอให้มีแต่ความรักดีๆเข้ามาไม่โสดร้อยปีร้อยชาติแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนเฮ้ยมึงจะไปไหนของมึงเนี่ยเดี๋ยวก็ล้มหรอกกูจะไปเยี่ยวมึงจะไปจับให้กูป่ะมึงไหว้ฟ้านแปลกๆป่ะวะกูไม่เคยเห็นมันเมาขนาดนี้มาก่อนเลยแปลงแต่มันไม่เปลี่ยนชุดมาร้านเหล้าแล้วมีหรอไม่แต่งหล่อมาร้านเหล้าอ่ะแล้วนั่นมันจะมีฉี่หน้าร้านเขาเหรอวะเชอร์เชอร์เชอร์เดี๋ยวเชอร์เป็นชี้อะไรของมึงวะจู่ๆก็เสือกไม่อยากคุยเข้ามาซะงั้นกูทำอะไรให้มึงพอใจมึงก็บอกกูดิไม่ใช่เดินหนีแบบเนี้ยกูไม่ได้เป็นอะไรปล่อยกูไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรหนีหน้ากูทำไมอ๋อเป็นเพราะเรื่องรูปในเพจคิวบอยนั่นใช่ป่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับรูปเพจพวกนั้นเลยเว้ยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูเบื่อมึงจะฆ่าท่านแล้วจะกูอีกวะกูไม่เชื่อไหนมึงบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไงกูก็ไม่ได้หมายความกูจะเลิกคบมึงเป็นเพื่อนอีกฟ้าแต่ที่มึงทำอยู่เนี่ยมึงทำเหมือนกับว่ามึงไม่อยากมีกูในชีวิตแล้วด้วยซ้ำว่าเราสองคนแค่สนุกกันแล้วกูก็แม่งไม่ชอบที่มึงต้องคอยมาทำดีบกูแบบนี้กูอัดโคตรรำคาญเลยว่ะฟ้าใช่เหรอวะเชอร์ว่ามึงกลัวมากกว่ากลัวความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นกลัวต้องคิดถึงกูเหมือนที่กูคิดถึงตลอดเวลานี่ไงมึงหนีหน้ากูแบบเนี้ยแปลกนะแค่อาทิตย์เดียวกูเป็นได้มากขนาดเนี้ยแต่กูไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้จริงๆว่ะกับคนอื่นอ่ะกูมีอะไรกับพวกเขามากกว่ามึงตั้งเยอะคิดถึงมึงไม่ได้จริงๆวะเชอร์ไอ้เชอร์เลิกกับเขามาคิดถึงมันเป็นข้ออ้างที่อยากจะมีอะไรกับกูสักทีได้ไหมฟ้ามันไม่ได้ทำให้กูมีอารมณ์อยากเอากับมึงขึ้นมาเลยฟ้าบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูไม่ชอบของซ้ำๆมึงเลิกยุ่งกับกูสักทีเฮียอะไรวะเนี่ย